The Big One เนี่ยหมายถึงแผ่นดินไหวขนาด 7.8 ขึ้นไปแล้วก็ต้องเกิดบนรอยเลื่อนที่เรียกว่าซานแอนเดรียด้วยนะคะซึ่งรอยเลื่อนที่ว่านี้เนี่ยมันพาดผ่านรัฐแคลิฟอร์เนียเกิด Big One ขึ้นเมื่อไหร่กลายเป็นหายนะครั้งใหญ่เมื่อนั้นนะคะเนื่องจากว่าในรัฐแคลิฟอร์เนียนั้นเป็นพื้นที่ที่มีประชากรอาศัยอยู่หนาแน่นค่ะหากเกิดแผ่นดินไหวระดับ 7.8 ขึ้นไปก็จะสร้างความเสียหายอย่างหนักซึ่งชาวเมืองก็กังวลนะคะว่าแผ่นดินไหวที่เกิดขึ้นติดต่อกันถึง2 วันอาจจะเป็นสัญญาณเตือนว่า The Big One นั้นกำลังจะเกิดขึ้นค่ะสำหรับรอยเลื่อนซานแอนเดรียนั้นขั้นกลางนะคะระหว่างแผ่นเปลือกโลกแปซิฟิกแล้วก็แผ่นเปลือกโลกอเมริกาเหนือนะคะอันนี้คือแปซิฟิกอันนี้คืออเมริกาเหนือดังนั้นจึงมีโอกาสสูงมากนะคะที่พื้นที่บริเวณนี้เนี่ยจะเกิดแผ่นดินไหวรุนแรงเพราะว่าเปลือกโลกฝั่งแปซิฟิกเคลื่อนที่เร็วกว่าในฝั่งของอเมริกาเหนือนะคะและนอกจากนี้ค่ะรอยเลื่อนซานแอนเดรียนั้นก็ยังพาดผ่านเมืองใหญ่ๆของรัฐแคลิฟอร์เนียนะคะไม่ว่าจะเป็นนครลอสแองเจลิสหรือว่านครซานฟรานซิสโกซึ่งเป็นเมืองใหญ่ทั้งสิ้นค่ะโดยแผ่นดินไหวที่เกิดขึ้น2 ครั้งใน2 วันทางตอนใต้ของรัฐแคลิฟอร์เนียเมื่อสัปดาห์ที่แล้วแม้ว่าจะไม่มีรายงานผู้เสียชีวิตหรือบาดเจ็บนะคะแต่ชาวเมืองจำนวนมากค่ะรู้สึกว่าระยะเวลาที่เกิดแผ่นดินไหวขนาด 6.4 นั้นกินเวลานานที่สุดเท่าที่เคยเจอมาโดยเกิดขึ้นนานประมาณ10 วินาทีทำให้หลายคนกังวลค่ะวันนี้อาจจะเป็นสัญญาณเตือนว่าแผ่นดินไหวครั้งใหญ่ที่เรียกว่า The Big One นั้นกำลังจะเกิดขึ้นในอีกไม่นานนี้ค่ะตามสถิตินะคะพบว่า The Big One นั้นจะเกิดขึ้นทุกๆ150 ปีซึ่งแผ่นดินไหวครั้งใหญ่ครั้งล่าสุดที่เกิดขึ้นทางตอนใต้ของรัฐแคลิฟอร์เนียนั้นเกิดขึ้นเมื่อปีพ.ศ. 2400 ค่ะวัดแรงสั่นสะเทือนได้ 7.9 ถือเป็น The Big One ที่เกิดขึ้นเมื่อ161 ปีที่ผ่านมาส่วนแผ่นดินไหวรุนแรงที่เกิดขึ้นในรัฐแคลิฟอร์เนียเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาคือวันที่ 4 และ 5 กรกฎาคมนะคะวัดแรงสั่นสะเทือนได้ 6.4 แล้วก็ 7.1 ตามลำดับนะคะแล้วก็เมื่อวันที่ 20 มกราคมปี 2537 ก็วัดได้ 6.7ส่วนแผ่นดินไหวที่ใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ของสหรัฐอเมริกาก็เป็น The Big One นะคะเกิดขึ้นเมื่อปี 2449 ค่ะที่นครซานฟรานซิสโกวัดแรงสั่นสะเทือนได้ 7.9 เลยนะคะเหตุการณ์นั้นมีผู้เสียชีวิตประมาณ 3,000 คนโดย80%ของตัวเมืองได้รับความเสียหายอย่างหนักค่ะแผ่นดินไหวนั้นถือว่าเป็นภัยธรรมชาติที่มนุษย์ยังไม่อาจจะทำนายได้นะคะว่าจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่และมีความรุนแรงแค่ไหนสำหรับรอยเลื่อนซานแอนเดรียนั้นมีโอกาสที่จะเกิดแผ่นดินไหวครั้งใหญ่ค่ะก็เลยทำให้ทางการของเมืองใหญ่ในแต่ละเมืองที่รัฐแคลิฟอร์เนียนั้นก็ได้ออกกฎเพื่อเตรียมความพร้อมรับมือกับแผ่นดินไหวครั้งใหญ่อย่างเช่นที่นครลอสแองเจลิสนะคะได้ออกกฎระเบียบเมื่อปี 2558 กำหนดให้อาคารหลายพันหลังค่ะจะต้องปรับปรุงตัวอาคารเพื่อรองรับแผ่นดินไหวเช่นเดียวกับเครือข่ายเฝ้าระวังแผ่นดินไหวแคลิฟอร์เนียได้ทำระบบเตือนภัยนะคะระบบนี้ไม่ได้แค่แจ้งเตือนประชาชนเท่านั้นค่ะแต่ยังเป็นระบบที่จะสั่งการให้ระบบสาธารณูปโภคนั้นหยุดทำงานโดยอัตโนมัติอีกด้วยอย่างเช่นระบบเดินรถไฟเป็นต้นค่ะด้านองค์กรสำรวจธรณีวิทยาของสหรัฐก็มีคำแนะนำง่ายๆนะคะสำหรับการปฏิบัติตัวในยามที่เกิดแผ่นดินไหวก็คือเกิดแผ่นดินไหวปุ๊บนะคะให้ก้มตัวลงต่ำนะคะแล้วก็ให้เข้าไปหลบอยู่ใต้โครงสร้างที่แข็งแรงอาจจะเป็นโต๊ะหรือว่าอาจจะเป็นเคาน์เตอร์ครัวที่พอจะหาได้ในตอนนั้นเพื่อป้องกันสิ่งของนั้นร่วงตกลงมาใส่ค่ะและสิ่งหนึ่งที่สำคัญที่สุดคือต้องมีสตินะคะแม้ว่าในช่วงที่เกิดแผ่นดินไหวนั้นคุณอาจจะไม่ได้อยู่ในอาคารก็ต้องคอยระมัดระวังค่ะคอยสังเกตสิ่งรอบข้างให้ดีเพราะว่าอาจจะทำให้เกิดอันตรายได้อย่างเช่นเสาไฟฟ้าที่อาจจะหักโค่นลงมานะคะและนอกจากนี้ค่ะคุณวราวิคุณพรวดีก็มีคำเตือนนะคะสำหรับชาวเมืองแคลิฟอร์เนียทั่วๆไปเนี่ยว่าให้เสบียงให้กักตุนนะคะเสบียงอาหารน้ำดื่มเอาให้พออยู่ได้ประมาณ1 เดือนในกรณีที่ถ้าว่าเกิดภัยพิบัติขึ้นมาจริงๆอย่างน้อยก็สามารถดูแลตัวเองไปได้ค่ะ